คำว่าพื้นที่ปิดล้อมระหว่าง f(x) กับแกน x หมายความว่าคำตอบที่ออกมาต้องเป็นพื้นที่ถูกไหมเมื่อคำตอบที่ออกมาแล้วเป็นพื้นที่แสดงว่าสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องนี้ต้องวาดรูปเป็นถ้าวาดรูปไม่เป็นทำไม่ได้นะครับแต่มีหลักง่ายๆอยู่ว่าตอนนี้โจทย์ให้ f(x) มา1 f(x) เราต้องการวาดกราฟงั้นมาทวนการวาดกราฟดูก่อนสิขั้นแรกสุดเราจะวาดกราฟ f(x) เท่ากับ 2x ลบ 4บางคนเจอ f(x) แล้วงงถ้าเกิดปรับเป็น y มันจะเข้าใจง่ายขึ้นเนาะงั้นแต่ว่าเราจะวาดกราฟ y เท่ากับ 2x ลบ 4ถามว่ากราฟข้อนี้เป็นเส้นตรงหรือเป็นเส้นโค้งดูไงเป็นเส้นตรงอ่ะเป็น x กำลัง 1โอเคนะครับนี่ว่าเป็น x กำลัง 1กับ y กำลัง 1ทั้งคู่กลายเป็นเส้นตรงเมื่อกราฟเป็นเส้นตรงมีวิธีการวาดภาพง่ายๆอยู่คุณครูมารีสอนไว้แน่ๆเลยหรือแม้กระทั่งม.3 วิธีวาดกราฟเส้นตรงวาดกราฟวาดกราฟบนแกนทำไงอ่ะหาอะไรเนี่ยถ้าเกิดสมัยม.4 เขาเรียกว่าหาจุดตัดกันนี้จุดตัดกัน y แต่เอาสมัยม.3 ดีกว่าสร้างกล่องดีป่ะถ้าสร้างกล่องคู่อันดับสมัยม.3 ที่มีลบ1 0 1อะไรใช่ไหมแต่เราม.6 นะครับเราใช้2จุดพอ2จุดที่ว่านั้นคือแทน x เป็น0กับแทน y เป็น0 2จุดพอนะครับมันจะเร็วด้วยว่าหลายคนลืมหมดแล้ว x เป็น0หมายความว่าเทได้0เข้าไปได้ y เท่าไหร่คงไม่ต้องทวนนะครับ x 0 y ลบ4เนาะเหมือนปิด x ไปอ่ะต่อไป y เป็น0เริ่มยากเหมือนกันต้องแก้สมการแล้ว0เท่ากับ 2x ลบ4 2x เท่ากับ4 x กับ2โอเคหรือได้จุดมา2จุดแต่ตอนสมัยม.3 ผมต้องทำ3 ถึง 5 จุดเพราะว่าเพื่อเช็คว่ามันอยู่ในจุดเดียวกันหรือเปล่าแต่ม.6 ไม่ต้องครูเชื่อใจพวกหนูทำมา2จุดพอ0 ลบ 4อยู่ไหนเนี่ยนี่บนล่างซ้ายขวาล่างนะครับอยู่นี่คือจุด0 ลบ 4เอาคร่าวๆพอไม่ต้องวัดสเกลเป็นๆครับเสียเวลาเอาคร่าวๆนี่คือ0 ลบ 4 2 0อยู่ไหนขวาบนซ้ายล่างขวาบนซ้ายล่างอยู่ขวานะครับให้มันสมจริงหน่อยนะคือ2อยู่ตรงนี้ลบ4อยู่นี้แสดงว่าสมจริงไม่ใช่ว่าลบ4อยู่นี่2อยู่นี่มันก็ไม่สมจริงถูกไหมนะให้มันสมจริงนิดหน่อยพอได้จุด2จุดแล้วเราลากขึ้นตรงนั้น1เส้นนะครับสมการนี้ชื่อว่า y เท่ากับ 2x ลบ 4นะครับต่อไปนี้คุณจะเรียกสีชมพูว่าเส้นกราฟเรียกสีม่วงว่าเส้นแกนโอเคนะแกนก็จะมีแกน x กับแกน y นี่คือกราฟโจทย์บอกว่าจงหาพื้นที่ปิดล้อมด้วย f(x) f(x) คือเส้นไหนชมพูหรือม่วงชมพูกับแกน x ชมพูหรือม่วงแสดงว่าเขาต้องการพื้นที่ปิดล้อมตั้งแต่สีชมพูลงมาหาสีม่วงถูกไหมงั้นเราจะหาในช่วงไหนล่ะก็ดูข้อ A ในช่วง2 ถึง 4 x เป็น2ถึง x เป็น4ควรจะพอดจุด2กับ4ก่อน x เป็น2อยู่ตรงนี้ x เป็น4อยู่ขวาหรือซ้ายขวาเก่งจังเลยอ่ะโอ้เล่นอะไรมา4อยู่ฝั่งนี้นะครับแสดงว่าดูดีนะพื้นที่ปิดล้อมด้วย f(x) กับแกน x ในช่วง2 ถึง 4เพราะฉะนั้นการแรงเงาของเราจะแรงเงาจากเส้นกราฟไปหาแกน x ฟังคำนี้ดีแรงเงาจากเส้นกราฟไปหาแกน x ในช่วง x เป็น2 ถึง 4เพราะฉะนั้นการแรงเงาของเราจะเริ่มต้นตั้งแต่จุดนี้เพราะเส้นกราฟอยู่ตรงนี้แรงเงาไปหาแกน x ก็จะเป็นสภาพนี้จนถึงเลข4นี่คือพื้นที่ที่โจทย์ต้องการนี่คือความหมายของว่าพื้นที่ปิดล้อมอีก1รอบนะพื้นที่ปิดล้อมเกิดจากการแรงเงาจากเส้นกราฟไปหาแกน x ม.6 จะเรียนแค่เส้นกราฟไปหาแกน x แต่ขึ้นมหาลัยจะมีเส้นกราฟไปหาแกน y เส้นกราฟไปหาแกน z นั่นหนูไปเรียนมหาลัยนะครับเอานี่ให้รอดก่อนนะถามหน่อยว่าถ้าเกิดหนูไม่เรียนแคลคูลัสมาหนูมีความรู้แค่ระดับม.4 หนูจะหาพื้นที่ข้อนี้ยังไงเป็นรูปนี้นะเป็นรูปนี้นะนี่คือ2นี่คือ4ใช้พื้นที่สามเหลี่ยมเข้าช่วยได้เนาะเส้น1 คูณ 2คูณฐานคูณสูงแต่ปัญหามีอยู่ว่าหนูไม่รู้สูงฐานรู้เท่าไหร่ครับ2ใช่ป่ะอย่าง2สูงเท่าไหร่จะหายังไงดีมีทางคนรัดบ้าไปแล้วยังไม่รู้ความยาวตรงนี้เลยจะรู้ได้ไงรู้แล้วตรงนี้2แน่ๆ
ขาดตรงเนี้ยถ้าเกิดเรารู้จุดนี้ก็หาความสูงได้เนาะจุดนี้คือจุดนี้ใช่ไหมจุดนี้ใช่ป่ะถ้าเกิดรู้จุดนี้จะหาความสูงได้จุดนี้มันตัดจากอะไร x เป็น4โอ้แสดงจุดนี้เริ่มต้นที่4แน่ๆเลยงั้นจะรู้ไงว่า y เท่าไหร่แทนเข้าไปในกราฟเส้นนี้ไงได้ y เท่าไหร่ด้วยได้ y 4ด้วยอ๋อแสดงว่าจุดนี้คือจุด4งั้นสูงเท่าไหร่สูง4หน่วยนะครับแสดงว่าข้อนี้ถ้าเกิดไม่มีความรู้แคลคูลัสเลยใช้เฉพาะความรู้เด็กม .4 ข้อนี้พื้นที่ตอบ4นะครับแต่มันเกิดปัญหาตรงที่ถ้ามันไม่ใช่สามเหลี่ยมล่ะถ้าสมมติเส้นนี้เป็นเส้นโค้งล่ะหรือว่าพื้นที่หนูต้องการหาเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูล่ะมันจะเริ่มวุ่นวายขึ้นแล้วเพราะสี่เหลี่ยมคางหมูสูตรบางคนจำไม่ได้ด้วยซ้ำถ้าเป็นเส้นโค้งไม่ต้องพูดถึงเลยไม่มีสูตรรองรับงั้นจะมีวิธีไหนในการหาพื้นที่เหล่านี้โดยที่ไม่ต้องใช้สามเหลี่ยมต้องใช้อินทิเกรตเข้าช่วย และตอนนี้ความสามารถของอินทิเกรตอินทิเกรตคือการบูรณาการการรวมกันเรื่องพิสูจน์การอินทิเกรตเราไม่พิสูจน์ในมหาลัยแต่ให้รู้ว่าถ้าโจทย์ต้องการพื้นที่ปิดล้อมเมื่อไหร่ฟังคำครูไว้เลยเจอคำว่าพื้นที่ปิดล้อมปุ๊บอินทิเกรตเป็นช่วงทันทีเลยเขาต้องการพื้นที่ปิดล้อมระหว่าง f(x) เท่ากับ 2x ลบ 4กับแกน x ให้หนูอินทิเกรต 2x ลบ 4การอินทิเกรต 2x ลบ 4หมายความว่าเราจะรวมพื้นที่ระหว่าง f(x) กับแกน x ถ้าเกิดต้องการช่วงไหนหนูก็แทนช่วงเข้าไปงั้นข้อ A เขาต้องการช่วงไหน2 ถึง 4ก็ใส่ช่วงเข้าไปจบแล้วเรียบร้อยเชื่อสิได้4เหมือนกันไม่เชื่อเราลองกันครับอินทิเกรต 2x ลบ 4ก่อนได้เท่าไหร่เด็กกำลัง2ลบ 4x โอ้โหเรียนใครมาเนี่ยเจ้าคุณครูเขาเก่งมากเลยในช่วง2 4ใกล้อินทิเกรตเป็นช่วงไม่ต้องบวก 4นะครับอย่าลืมนะต่อไปทำไงต่อเนี่ยแทนตัวบนลบแทนตัวล่าง4กำลัง2ลบ4คูณ4ลบกับลบ4คูณ2นะครับแล้วเราก็คิดเลขออกมา16ลบ16 4ลบ8ระวังเครื่องหมายให้ดีนะบางคนไม่ยอมมีเครื่องหมายก็จะผิดนะครับส่วนลบกับลบ4ได้บวก4เฮ้ยโหฟุ้งมากเลยได้4เท่ากันเฉยเลยเขาตอบเท่ากันเห็นไหมครับอุ้ยทำไมต้องวุ่นวายอินทิเกรตด้วยป่ะคิดสามเหลี่ยมง่ายกว่าป่ะก็อย่างที่ครูบอกถ้าเกิดมันไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมล่ะถ้ามันเป็นรูปอื่นหนูก็จะหาพื้นที่ไม่ได้แต่พอมันเป็นสามเหลี่ยมมันเลยหาพื้นที่ง่ายแต่จริงแล้วเราสามารถทดแทนด้วยการอินทิเกรตเป็นช่วงก็ได้ก็เลยเกิดคำถามว่างั้นถ้าเราไม่วาดรูปมีโจทย์มาปุ๊บอินทิเกรตเป็นช่วงเลยคิดว่าทำได้ไหมได้คือแบบสมมติคุณจะทำข้อ B ข้อ B จริงๆแล้วหนูก็ต้องวาดกราฟแรงเงาใช่ไหมไม่เอากูจะรักไก่ไม่แรงเงาอ่ะอินทิเกรตแม่งเลยช่วงไหน0 ถึง 2เพราะโจทย์เดิมใช่ป่ะก็2x ลบ4เหมือนเดิมน่าจะได้นะคิดว่าได้เราต้องมาลองต้องลองอินทิเกรตไปได้ x กำลัง2ลบ 4x เฮ้ยครูเลขอินทิเกรตเร็วมากเลยรอข้อหนึ่งในช่วง0 ถึง 2ลองดูซิว่าคำตอบน่าจะเป็นเท่าไหร่แทน2เข้าไปลบ4คูณ2ลบกับแทน0เข้าไปได้0เลยนะออกมากลายเป็น4ลบกับ8ชิปหายแล้วลบ4ได้ลบ4เกิดปัญหาแล้วครับเพราะว่าพื้นที่ไม่สามารถติดลบได้แสดงว่าต้องมีอะไรผิดพลาดอะไรที่มันผิดพลาดล่ะต้องลองแรงเงากราฟดูเพราะนั้นคุณจะขอแรงเงากราฟข้อ B ตรงนี้การแรงเงาในช่วง0 ถึง 2อยู่ตรงไหน0อยู่ไหนนี่0อยู่นี่นะนี่คือ0อันนี้คือ2ผู้ใช้การแรงเงาสีม่วงนะครับโคเล่บอกว่าให้แรงเงาจากเส้นกราฟไปหาแกน x เพราะฉะนั้นเส้นกราฟของ0อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับงั้นแรงเงาหาแกน x คือแรงเงาขึ้นหรือแรงเงาลงแรงเงาขึ้นไปหาแกน x เพราะฉะนั้นนี่คือพื้นที่ที่โจทย์ต้องการในโซน B จนถึงเลข2จบตัวดีนะครับสีชมพูโซน A ครูเตือนอยู่แล้วนะนี่คือสิ่งที่ยากสุดในชีวิตเพราะฉะนั้นห้ามหลุดสมาธิเด็ดขาดเลยนี่คือโซน B นะครับตอนนี้ครูจะหาโซน B คือสีม่วงเพราะว่าเราอินทิเกรตมาปุ๊บได้ลบ4คิดว่าถ้าเกิดหนูหาพื้นที่สามเหลี่ยมรูปนี้โดยที่ไม่ใช้การอินทิเกรตคิดว่าข้อนี้ได้เท่าไหร่
น่าจะได้4เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมกับหัวสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วกันสูงเท่าไหร่0 ถึง -4 สูง4ฐานเท่าไหร่0 ถึง 2 ออกมาเป็นเศษ1 ส่วน 2 คูณ 4 คูณ 2ได้เท่าไหร่ 4 พื้นที่ต้องเป็น4แน่ๆแต่ทำไมออกเป็น-4วะใครให้คำตอบคุณได้บ้างตรงไหนครับตรงไหนที่มันทำไมมันกลายเป็น-4วะทำไมไม่กลายเป็น4วะเพราะว่าโซนสีชมพูโซน A มันเป็นไงอยู่เหนือแกน x มันเลยออกมาเป็นบวกโซนสีม่วงอยู่ล่างแกน x ใต้แกน x มันเลยออกมาติดลบเป็นข้อสันนิษฐานของเราแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่างั้นต้องพิสูจน์งั้นแสดงว่าถ้าเกิดพื้นที่อยู่ใต้แกน x เมื่อไหร่มันจะติดลบงั้นเรามาลองดูข้อ C ซิข้อ C โซนอยู่ไหนข้อ C 3 ถึง 4เราลองแรงเอาเล่นๆตรงนี้3 ถึง 4คิดว่าโซนอยู่โซนไหนครับ3 ถึง 4โซนนี้ใช่ไหม3 4คือโซนนี้นะเพราะฉะนั้นพื้นที่แรงเอาของเราจะเป็นภาพนี้นี่คือเลข3นี่คือเลข4เพราะนั้นพื้นที่แรงเอาเป็นภาพนี้โอเคไหมครับเข้าใจตรงกันนะจากภาพใหญ่คูณเหลือภาพเล็กนะ3 ถึง 4คือโซนนี้อยู่ข้างบนนะครับอยู่บนแกน x แต่เป็นรูปสี่เหลี่ยมข้างหูแล้วถ้าเกิดหนูหาตรงๆหนูจะลำบากแล้วเราเลยจะใช้อินทิเกรตเข้าช่วยงั้นตามข้อสันนิษฐานของเราถ้าพื้นที่อยู่เหนือแกน x มันน่าจะเป็นบวกใช่ป่ะงั้นเรามาลองดูซิว่าจริงหรือเปล่าก็ลองอินทิเกรตดูในช่วง3 ถึง 4นักเรียนสมาธิกลับมาก่อนสาระอยู่ตรงนี้แหละเพราะที่เราจะพิสูจน์แล้วว่ามันจริงหรือเปล่าอินทิเกรตปุ๊บได้เป็น x กำลัง2 ลบ 4x ในช่วง3 ถึง 4เราแทนค่าดูซิพอถึงตรงนี้เนี่ยต้องตื่นเต้นแล้วต้องตื่นเต้นมันจะได้บวกจริงป่าววะครูเลขสอนถูกป่าววะเราตั้งข้อสันนิษฐานถูกหรือเปล่า16 ลบ 16ได้0ลบ9 ลบ 12ได้อะไรเนี่ย0 ลบกับลบ3เฮ้ยเป็นบวก3จริงๆด้วยว่ะแทรกพื้นที่เป็น3เป็นบุกพื้นที่บวกครูคิดว่าการหาพื้นที่ตรงนี้เร็วกว่าหาสี่เหลี่ยมคำหมูเยอะเลยเพราะสี่เหลี่ยมคำหมูกว่าหนูจะหาได้ต้องหาจุด2จุดนี้ก่อนต้องหาเศษ1 ส่วน 2คูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูงคูณ y ชิบหายเลยอินทิเกรตเร็วกว่าเยอะเลยเฮ้ยมันเป็นบวกจริงด้วยว่ะคิดว่าข้อสันนิษฐานเราถูกหรือยังก็ต้องเช็คอีกสักข้อหนึ่งนะลองเช็คข้อดีดูข้อดีช่วงไหนครับลบ1 ถึง 1แรงเอาเล่นๆอีกแล้วเราอย่าเพิ่งจดนะไว้ทีเดียวนะนี่คือเลข2แล้วลบ1 ถึง 1อยู่ตรงไหนอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยนะลบ1 ถึง 1อยู่ตรงนี้เนาะว่าโซนแรงเราจะเป็นโซนนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ใต้แกน x หมดเลยถูกไหมครับในเมื่อเป็นพื้นที่อยู่ใต้แกน x หมดเลยงั้นคำตอบน่าจะติดลบจริงหรือเปล่าเรามาลองกันเราจะอินทิเกรตในช่วงลบ1 ถึง 1ของ 2x ลบ 4อินทิเกรตออกมาที่ x กำลัง2 ลบ 4x ในช่วงลบ1 ถึง 1มาดูซิว่าข้อสันนิษฐานเราถูกหรือเปล่าเอา1เข้าไปแทนเฮ้ยมีแววติดลบเลยลบ1 กำลัง2กูกลัวพวกเธอตรงนี้นี่แหละกลัวจะหาคำตอบติดลบไม่ได้เลย1 ลบ 4ลบ1 กำลัง2ได้แล้ว1ลบเป็นบวกเนาะ1 ลบ 4ได้ลบ3ลบกับ5เฮ้ยติดลบจริงด้วยป่ะน่ามหัศจรรย์มากได้ติดลบ8งั้นคุณถามว่าพื้นที่ข้อนี้เท่าไหร่ก็น่าจะ8ไม่เชื่อหนูลองไปหาสี่เหลี่ยมคำหนูดูก็ได้แสดงว่าถ้าเกิดพื้นที่อยู่ใต้แกน x หมดจะติดลบถูกไหมพื้นที่อยู่เหนือแกน x หมดจะเป็นบวกเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูคิดออกมาแล้วพื้นที่มันอยู่เหนือแกน x หนูก็ปล่อยมันไปแต่พอพื้นที่มันอยู่ใต้แกน x เมื่อไหร่เราก็มาคั้งเป็นบวกซะสิทำยังไงล่ะ absolute แม่งเลยเพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าพื้นที่ b มันอยู่ข้างล่างเราแรงเงาแล้วพวกมันอยู่ข้างล่างงั้นใส่ absolute กันไปเลยเพราะสุดท้ายแล้วเวลาใส่ absolute ยังไงก็สรุปมาเป็นเท่าไหร่เป็นบวกอยู่ดีเพราะฉะนั้นข้อ C ปล่อยไปแต่ข้อดีทำไงครับ
ใส่แอบสลูปกันไว้นี่เป็นการขี้โกงคือคิดออกมาก่อนถ้าติดลบปุ๊บคุณทำไงใส่แอบสลูปเนี่ยเลยดีป่ะง่ายๆดีตอนที่ครูเรียนเรื่องนี้กับคุณครูของครูนะพอมาถึงข้อนี้เสร็จปุ๊บครูก็หัวหมอเลยตอนนั้นเราใบมากงั้นครูก็ไม่วาดกราฟหรอกถ้าออกมาไม่ติดลบครูก็ใส่สรุปได้เลยสิเข้าใจความหมายของครูไหมคือครูก็ไม่ต้องวาดกราฟสิอย่าไปสนใจว่าอยู่ใต้กราฟบนกราฟทำไมล่ะก็ถ้าเกิดเจอติดลบทำไงแม่งเลยใส่สรุปเลยยังไงคำตอบก็ถูกอยู่แล้วว่ะคิดว่าน่าจะได้ไหมตอนนั้นหัวหมอมากคิดว่าแบบนี้ครูมั่นใจครูถูกแน่ๆก็เลยถามคุณครูเขาว่าทำได้หรือเปล่าคุณครูเขาไม่ตอบครูไม่รู้ว่าพวกหนูคิดหรือเปล่านะอาจจะมีคนใบ้คิดมาเหมือนกันว่าทำไมเราใส่สรุปไปเลยก็ได้นี่แต่คุณครูเขาตอบคำถามของครูด้วยการทำโจทย์หนึ่งข้อก็คือโจทย์ข้อต่อไปข้อ D x เท่ากับ0 ถึง 4 D หรือ E วะข้อ E x เท่ากับ0 ถึง 4เรามาลองแรงเงาก่อน0 ถึง 4คือโซนไหนกลับมาตรงนี้ก็คือโซน2โซนนี้รวมกันถูกปะนี่คือโซน0 ถึง 4นะถ้าบอกว่าไอ้นี่รวมกับไอ้นี่จะได้พื้นที่ข้อ E ทันไหมครับโอเคนะเพราะมันคือ2โซนนี้รวมกันหมายความว่ามีพื้นที่ข้างล่างรวมกับพื้นที่ข้างบนครูถามคำตอบเลยข้อนี้ต้องรู้คำตอบแน่นอนข้อนี้เกิดจากพื้นที่นี้บวกพื้นที่นี้กันได้เท่าไหร่ครับก็จะเป็นอะไรบวกอะไร4บวกกับ4ข้อนี้ตอบ8แน่แน่นอนครับตอนนั้นครูก็คิดว่ามันตอบ8เหมือนกันยังไงคิดมาต้องได้8แน่ครูก็เลยเป็นแบบนี้ยังไงก็อินดิเกตในช่วง0 ถึง 4ของ 2x ลบ 4แล้วหัวหมอไงคำตอบไปแล้วไม่รู้ครูสายสรุปไว้ก่อนก็หัวหมอไงคิดว่าต้องได้แน่ๆต่อให้มันเป็นลบ 8ก็ตอบ8อยู่ดีถูกไหมคิดว่าต้องตอบ8แน่ๆดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เนี่ยต้องตื่นเต้นมากๆนะต้องตื่นเต้นเหมือนลุ้นอ่ะเหมือน x กำลัง2ลบ 4x ในช่วง0 ถึง 4แล้วมาดูสิ่งที่มันปรากฏนะครับลบ 4 คูณ 4แทนตัวบนลบแทนตัวล่างเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยแม่งกลายเป็น0ซะงั้นไม่เห็นมี8เลยใส่สรุปไปทำไมก็หมายรู้จะไม่มีผลเลยสรุปแต่คำตอบผิดหรือถูกเนี่ยผิดเห็นเพราะเราก็เห็นอยู่มันต้องได้4 บวก 4ถูกไหมคือเราเห็นอยู่ในการแรงเงาว่าข้อ A ข้อ B กูทำมาแล้วมันต้องตอบ8แน่ๆเลยแต่มันไม่ตอบ0วะต้องมีอะไรผิดพลาดแสดงว่าทฤษฎีครูใช้ได้ไหมไม่ได้แล้วมาถึงหนูอินดิเกตโดยไม่วาดกราฟหนูทำไม่ได้เพราะข้อนี้พอวาดกราฟปุ๊บออกมากลายเป็นพื้นที่ข้างล่างส่วนหนึ่งพื้นที่ข้างบนส่วนหนึ่งงั้นครูถามหนูว่าถ้าเกิดหนูเอะใจหนูต้องรู้แล้วล่ะว่าทำไมกลายเป็น0เพราะว่าอินดิเกตแม่งฉลาดมากมันเอาพื้นที่สีชมพูหักล้างกับพื้นที่สีม่วงอัตโนมัติเลยคือมันหา0 ถึง 4จริงใช่แต่แม่เอาพื้นที่มาหักล้างกับอัตโนมัติเพราะว่าจริงๆแล้วสีม่วงมันได้ลบ 4ถูกไหมสีชมพูมันได้4แม่เลยบวกกันได้0ซะงั้นเลยคือมันฉลาดเกินไปในเมื่อมันฉลาดเกินไปคำตอบมาเลยผิดเพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้วิธีได้ไหมใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจำเอาไว้ทำไมถึงต้องให้วาดกราฟเพราะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไงถ้าเกิดหนูไม่วาดกราฟมาถึงหนูอินดิเกตเลยคำตอบมาเป็น0ปุ๊บหนูก็จะตกใจทันทีเฮ้ยพื้นที่เชี่ยอะไรมันได้สูงนะถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องวาดกราฟโอเคนะครับเพราะฉะนั้นพอข้อนี้หนูวาดกราฟมาเราจะทำข้อ E ใหม่1 รอบพอเราข้อ E วาดกราฟมาได้พื้นที่แบบไหนข้างล่างอันหนึ่งข้างบนอันหนึ่งในช่วง0 ถึง 4พอเป็นพื้นที่แบบนี้เสร็จปุ๊บเรารู้นี่ว่าแบ่งที่เท่าไหร่แบ่งที่2ในเมื่อเราคิดรูไม่ได้เราจึงต้องแยกส่วนเพราะฉะนั้นสำหรับข้อนี้เราจะบอกว่าอินดิเกต0 ถึง 4ของ 2x ลบ 4คิดไม่ได้ต้องแยกออกมากลายเป็นอินดิเกตไหนถึงไหนก่อน0 ถึง 2ก่อนแต่การอินทิเกรต0 ถึง 2มันจะเกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นคือมันจะติดลบเราจึงต้องใส่แอบโซลูทกันไว้ในช่วง0 ถึง 2แล้วค่อยไปบวกเพิ่มกับอินทิเกรต2 ถึง 4
ของ 2x ลบ4ต้อง absolute ไหมไม่ต้องเพราะมันเป็นบวกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหนูก็คิดเลขตามปกติออกมา ซึ่งแปลว่านี้ได้4ได้ลบ4ใช่ปะเราคิดมาแล้วในข้อ B บวกเพิ่มกับอันนี้คือข้อ A ได้4เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ8เพราะฉะนั้นสาระของเราคือสรุปในการทำข้อที่นี้1หนูต้องทำไงให้ได้ก่อนวาดกราฟเสร็จปุ๊บแรงเงาช่วง การแรงเงาช่วงมีกฎอยู่1กฎคือให้แรงเงาจากเส้นกราฟไปหาแกน x เมื่อแรงเงาแล้วพื้นที่ที่ได้มาถ้าอยู่ข้างบนหมดเลยก็ทำเลยตอบเลย ถ้าอยู่ข้างล่างหมดเลยกันไว้ด้วย absolute แต่ถ้าอยู่บนอันล่างอันจะต้องแยกส่วนออกมาแล้วค่อยมารวมกันทีหลังวังก็จบด้วยประการศนีเชิญงงให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทำอาหาร1ข้อนะครับ